นี่ทุกคนที่เขาว่ากันว่าเรารู้ตัวจริงของแจ็คเดอะริปเปอร์แล้วเนี่ยนี่มันเรื่องจริงหรือจอร์จี้สวัสดีค่ะวิวจากชาแนลพอยต์ฟิลค่ะลืมเรื่องจอร์จี้ไปก่อนนะใครเกิดไม่ทันเอาว่าวันนี้วิวอยากจะมาคุยกับทุกคนว่าด้วยเรื่องของตัวจริงของแจ็คเดอะริปเปอร์นี่แหละที่เมื่อ 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะอยู่ดีๆก็มีข่าวขึ้นมามี breaking news คนนั้นคนนี้ทำคอนเทนต์อัปเดตกันเต็มไปหมดว่านี่เรารู้ตัวจริงของแจ็คเดอะริปเปอร์กันแล้วมีแบบวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์ออกมาแล้วโอ้โหบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากในวงการประวัติศาสตร์นะเพราะว่าเรื่องราวเคสของแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยเป็นเคสที่เป็นปริศนามายาวนานเป็น100 ปีเลยนะคะถ้านับก็ประมาณ135 ปีได้อะนะที่เราไม่รู้ว่าฆาตกรต่อเนื่องชื่อดังที่สุดในโลกคนนี้คือใครกันแน่แล้วตอนนี้มีคนออกมาบอกว่ารู้แล้วมันชวนให้งงมากๆเลยว่าเฮ้ยปริศนาเนี่ยมันคลี่คลายออกมาได้ยังไงใครเป็นคนคลี่คลายแล้วไอ้ที่คลี่คลายออกมาเนี่ยมันจริงหรือเปล่าวันนี้วิวก็เลยเก็บรวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่าในคลิปวิดีโอนี้วิวจะไม่ได้เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับคดีของแจ็คเดอะริปเปอร์เยอะแบบลงรายละเอียดแบบลึกๆเพราะว่าคลิปเกี่ยวกับคดีแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยนะคะเป็นคลิปที่วิวเคยทำเอาไว้แล้วเมื่อหลายปีก่อนนะอันนั้นคือลงรายละเอียดจริงจังเลยมีเหยื่อกี่คนเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างตอนไหนยังไงถ้าสมมติว่าอยากฟังเต็มๆไปฟังคลิปนั้นแต่สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยววิวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆพอให้เราเข้าใจก่อนว่าในอดีตมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยนะคะอย่างที่วิวบอกไปเลยว่านี่คือฆาตกรต่อเนื่องที่ชื่อดังที่สุดในโลกของเราและเราเคยเห็นเรื่องราวของแจ็คเดอะริปเปอร์ถูกเอามาทำเป็นหนังเยอะแยะเป็นการ์ตูนก็มีเอาไปเป็นแรงบันดาลใจของนิยายของอะไรเต็มไปหมดนะอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องราวจริงๆของแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในกรุงลอนดอนนะคะในช่วงปี 1888 ถึงปี 1891 ค่ะซึ่งเรื่องราวคดีฆาตกรรมนี้เนี่ยนะคะก็จะเกิดขึ้นในเขตไวท์แชปเปิลซึ่งเป็นเขตโสเภณีของลอนดอนคือเป็นเขตเสื่อมโทรมอะว่ากันว่าช่วงนั้นเนี่ยมีหญิงสาวถูกฆ่าตายอย่างปริศนาหลายต่อหลายคนต่อเนื่องกันเลยโดยเฉพาะเหยื่อที่มีอาชีพเป็นโสเภณีเลยแล้วจุดเด่นของแบบการฆ่าก็คือเขาจะมีการชึบคอสาวๆด้วยมีดคมกริบนะหลังจากนั้นก็จะผ่าฟึบแล้วก็เอาของข้างในเนี่ยออกมาเต็มไปหมดทีนี้ในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนกันใช่ไหมเพราะว่ามันมีคนตายกันอย่างต่อเนื่องสืบไปสืบมาเขาก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นคนฆ่าคนเดียวทั้งหมดแหละส่วนใหญ่น่าจะเป็นฆาตกรรมเลียนแบบเนียนๆกันไปในช่วงเวลาที่มีคนตายเยอะอยู่แล้วถ้าไปดูเคสที่น่าจะเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์ฆ่าเองจริงๆเป็นฆาตกรคนเดียวกันและเป็นออริจินอลเลยเนี่ยน่าจะมีทั้งหมด5เคสด้วยกันแล้วทั้ง5เคสเนี้ยก็ไม่ได้เป็นแบบโสเภณีทั้งหมดนะแต่ว่าก็เป็นผู้หญิงที่เชื่อกันว่าเป็นผู้หญิงไม่ดีตามแบบบรรทัดฐานสังคมในยุคสมัยนั้นนะคะเขาจะเรียกเคสของผู้หญิง5คนนี้ว่า The Canonical 5ก็คือ5คนที่น่าจะเป็นเคสหลักแต่บางคนก็จะบอกว่าเคสหลักๆเนี่ยอาจจะมีได้ถึง11เคสด้วยกันซึ่งจุดที่5เคสเนี้ยแตกต่างจากเคสอื่นๆก็คือเขาดูแล้วว่าคนที่ลงมือเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีความรู้มันไม่ได้เหมือนเคสอื่นที่แบบอาจจะเปะปะมันมีการหั่นมีอะไรที่คือต้องเป็นคนที่แบบมีความรู้ด้านการแพทย์หรือไม่ก็ต้องทำอาชีพแบบว่าแล่เนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้เลยเป็นบูชเชอร์นะคะซึ่งแต่ละเคสเนี่ยนะคะตอนที่เขาไปเจอเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือผู้หญิงพวกนี้ต่อให้ศพมาเจอที่ไวท์แชปเปิลนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้ถูกฆ่าแถวนี้อาจจะถูกฆ่าจากที่อื่นแล้วก็เอาศพมาวางเพราะว่ากว่าจะเจอเดี๋ยวส่วนใหญ่ศพเย็นหมดละยกเว้น2เคสด้วยกันนะคะที่จะแปลกกว่าเคสอื่นๆก็คือเคสที่3กับเคสที่4ค่ะเพราะว่าเหยื่อรายที่3เนี่ยเป็นเหยื่อที่เหมือนแบบตัวยังอุ่นอยู่ตอนที่เขาไปเจอเดาว่าฆาตกรเนี่ยกำลังลงมืออยู่อะไรอยู่แล้วก็มีคนไปเจอไปรบกวนตอนนั้นเขาก็เลยต้องทิ้งแล้วก็หนีไปนะคะทีนี้ในวันเดียวกันมันก็เลยมีเคสฆาตกรรมอีกเคสนึงที่คล้ายกันมากๆเกิดขึ้นเป็นเหยื่อรายที่4ซึ่งเขาว่ากันว่าอาจจะเกิดจากว่าเคสเมื่อกลางวันยังไม่สาแก่ใจยังแบบทำไม่เสร็จเลยก็เลยต้องไปหาเหยื่อคนใหม่เอาว่าด้วยความสมัยก่อนนะมีคดีฆาตกรรมสยองขวัญขนาดนี้ในยุคที่มีหนังสือพิมพ์แล้วมีอะไรแล้วมันก็กลายเป็น Talk of the Town มีคนพูดถึงกันเต็มไปหมดมีความมารุมมาตุ้มในหลายต่อหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นมันมีเคสที่มีคนบอกว่าเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยเขียนจดหมายบอกไว้ล่วงหน้าแล้วว่าฉันจะลงมือนะอะไรนะแล้วพอเอาจดหมายแบบนี้ไปตีพิมพ์เพื่อให้ผู้หญิงระวังกลายเป็นว่ามีจดหมายปลอมแบบคนเรียนแบบส่งมาที่สำนักพิมพ์เต็มไปหมดมีนู่นมีนี่คือเอาว่ามันมีความมารุมมาตุ้มเยอะมากที่ทำให้การสืบสวนสอบสวนในยุคนั้นน่ะเป็นไปได้ยากสุดๆค่ะดังนั้นด้วยความที่มันเป็นคดีฆาตกรรมลึกลับและในยุคสมัยนั้นเนี่ยวิทยาศาสตร์มันยังไม่ได้เหมือนทุกวันนี้ที่จะแบบไปดู DNA จากศพหรือว่ามีผมของฆาตกรหลุดเอาไว้ตรงนี้มีอะไรวงการนิติวิทยาศาสตร์มันยังไม่ได้ก้าวหน้าเหมือนทุกวันนี้กล้องวงจรปิดก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีดังนั้นเนี่ยนะคะในยุคสมัยนั้นเนี่ยก็เลยมีผู้ต้องสงสัยเนี่ยเยอะมากเอาแบบผู้
ต้องสงสัยธรรมดาเนี่ยก็มีประมาณแบบ30รายได้มีตั้งแต่แบบฆาตกรในคดีอื่นมีคนที่ป่วยด้านจิตเภทมีพวกคนแล่เนื้อแถวนั้นมีหมอแถวนั้นคือโดนสงสัยกันไปหมดแล้วความพยายามหาตัวแจ็ค เดอะ ริปเปอร์เนี่ยนะก็เลยเถิดถึงขนาดที่ว่าเกิดทฤษฎีสมคบคิดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดแบบเนี่ยจะต้องเป็นเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดดุ๊กแองคราแลนซ์เป็นเจ้าชายที่หนีมาเที่ยวซ่องเสร็จแล้วพอมาเที่ยวซ่องก็ฆ่าปิดปากแน่ๆเป็นทฤษฎีสมคบคิดเวนั้นไปหรือบางคนก็จะไปบอกว่าคนนี้ที่มีชื่อเสียงเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับคดีนี้แน่ๆก็คือมั่วกันไปหมดมีทั้งทฤษฎีมีทั้งผู้ต้องสงสัยอะไรมารุมมาตุ้มกันนะคะอย่างไรก็ตามค่ะจากบรรดาผู้ต้องสงสัยทั้งหลายทั้งแหล่ที่แบบเยอะๆมารุมมาตุ้มเนี่ยนะมันจะมีอยู่ทั้งหมด4คนที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเชื่อกันว่าเฮ้ยมันต้องเป็น1ใน4คนนี้แน่ๆแหละก็จะมีคนแรกที่เป็นแบบทำงานด้านกฎหมายเป็นครูด้วยแล้วก็สนใจเรื่องการผ่าตัดมีคนที่แบบเป็นแพทย์สัญชาติรัสเซียมีประวัติอาชญากรรมอยู่แล้วก็มีแนวโน้มทำอันตรายคนมีคนหนึ่งเป็นช่างตัดผมที่ว่ากันว่าจงเกลียดจงชังผู้หญิงโดยเฉพาะโสเภณีโดยเฉพาะเลยแล้วก็มีคนสุดท้ายนะคะเป็นอดีตศัลยแพทย์ที่ถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการแขวนคอเพราะว่าเขาไปมีคดีฆาตกรรมอื่นในเขตอื่นซึ่งเพชฌฆาตที่ลงมือวันนั้นบอกว่าก่อนเขาตายเนี่ยเขาก็พูดเอาไว้ว่าฉันนี่แหละคือแจ็คนะคะใดๆก็ตามอันนี้คือผู้ต้องสงสัย4คนตั้งแต่เมื่อ100กว่าปีที่แล้วแล้วคดีแจ็ค เดอะ ริปเปอร์ก็ไม่เคยถูกปิดนะคะก็ไม่เคยมีใครรู้ว่าแล้วสุดท้ายแจ็คนี่คือใครกันแน่เพราะว่ามันไม่มีพยานไม่มีหลักฐานที่แบบสามารถมัดตัวฆาตกรได้เป๊ะๆค่ะดังนั้นนี่ก็เลยกลายเป็นปริศนาที่ยาวนานมากๆในประวัติศาสตร์นะคะนี่แหละค่ะเรื่องมันก็ค้างแบบนี้มาเป็น100ปีนะคะจนกระทั่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาอยู่ดีๆมันก็มีเรื่องฮือฮาขึ้นมาแบบที่เป็นสาเหตุให้เกิดคลิปวิดีโอนี้นะเรื่องที่เขาฮือฮากันเนี่ยนะคือสรุปให้ฟังสั้นๆเลยเขาบอกว่ามันมีคนชื่อรัสเซล เอ็ดเวิร์ดเนี่ยเป็นนักประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะออกมาบอกค่ะบอกว่าเราสามารถสรุปได้แล้วนะว่าใครคือแจ็ค เดอะ ริปเปอร์ 100% ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เราสามารถตรวจ DNA ได้แล้วอะไรได้แล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยคือคุณเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเขาไปได้ผ้าคลุมไหล่มาผืนนึงผ้าแบบเหมือนผ้าพันคอผืนใหญ่ๆผ้าคลุมไหล่เนี่ยผ้าคลุมไหล่ผืนนี้เนี่ยนะคะเป็นของคุณแคทเธอรีน เอ็ดโดซึ่งเป็นเหยื่อรายที่4ค่ะที่ถูกฆาตกรรมโดยแจ็ค เดอะ ริปเปอร์ที่วิวบอกว่ามีเหยื่อที่เป็นแคนนอน5คนนั่นแหละทีเนี้ยเขาก็ได้ผ้าผืนนี้มาตั้งแต่ปี 2007เขาก็คิดว่ามันเป็นของจริงแหละเขาก็เลยส่งไปตรวจสอบจริงจังเลยโดยนักชีวเคมีชื่อว่าจารีลูเฮไลเนนนะคะจากมหาวิทยาลัยจอห์นมัวร์สแล้วก็เดวิดมิลเลอร์จากมหาวิทยาลัยลีดทีเนี้ยตรวจไปตรวจมาเขาก็เจอว่าเฮ้ยมันมีรอยเลือดแล้วมันก็มีรอยอสุจิเนี่ยอยู่ในผ้าผืนนี้ดังนั้นรอยเลือดเนี่ยน่าจะเป็นของเหยื่อส่วนรอยอสุจิเนี่ยน่าจะเป็นของแจ็ค เดอะ ริปเปอร์แน่ๆซึ่งเรื่องมันก็ควรจะตันอยู่แค่นี้เพราะว่าเรื่องมันผ่านมา135ปีแล้วนะแต่เขาไม่หยุดนะคะพวกนี้เขาก็ไปพยายามตามหาว่าถ้าฉันอยากจะตรวจ DNA ว่าอันนี้เป็นของเหยื่อจริงหรือเปล่าฉันก็ต้องไปตามหาทายาทของเหยื่อสิเขาก็ไปพยายามตามหานะคะปรากฏว่าเจอทายาทของคนที่เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยของแจ็ค เดอะ ริปเปอร์มาคือจริงๆมันมี4คนใช่ปะอีก3คนเขาหาไม่เจอเขาเจอคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่หลายๆคนสงสัยแล้วว่าใช่หรือเปล่าก็คือคนที่ชื่อว่าคอสมินสกี้นะคะเขาไปเจอว่าคอสมินสกี้เนี่ยมีพี่ชายคนหนึ่งเป็นพี่ชายคนโตสุดเลยแล้วไอ้พี่ชายคนโตสุดเนี้ยมีลูกหลานลงมาอีก5 generation ก็คือลูกหลานเหลนลืบเนี่ยยังอยู่นะคะแล้วก็มีหลักฐานว่าเป็นแบบคนในตระกูลของคอสมินสกี้จริงๆมีภาพถ่ายแบบภาพหมู่ภาพอะไรไล่กันต่อมาได้ในตระกูลเขาก็เชื่อว่าผู้หญิงคนนี้เป็นลูกของนายคอสมินสกี้ที่เป็นผู้ต้องสงสัยจริงๆละขอตรวจ DNA ได้ไหมคนนี้ก็ไม่เปิดเผยชื่อนะแต่อนุญาตให้ตรวจ DNA นะคะตรวจไปตรวจมาเฮ้ยมันตรงน่าสงสัยละฝั่งผู้ต้องสงสัยตรงละแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นผ้าอันอื่นก็ได้งั้นต้องตรวจเลือดก่อนว่า DNA ที่อยู่ในเลือดเนี่ยใช่ DNA เหยื่อหรือเปล่าเขาก็ไปดูว่าเหยื่อคนนี้คือคุณแคทเธอรีน เอ็ดโดใช่ไหมยังมีทายาทอยู่ไหมดูไปดูมาเจอลูกเหมือนกันแต่เป็นลูกของคุณแคทเธอรีนเองเลยเนี่ยเขาชื่อว่าคาเรนมิลเลอร์อายุ53ปียังมีชีวิตอยู่นะคะก็เลยขอตรวจ DNA ค่ะตรวจไปตรวจมาปึ้งเฮ้ย DNA ตรงนี่ไงเลือดก็ตรงอสุจิก็ตรงนี่มันจะต้องเป็นผ้าที่เก็บหลักฐานเอาไว้แน่ๆว่าคุณคอฟมินสกี้เนี่ยได้เคยทำร้ายคุณแคทเธอรีน เอ็ดโดจริงๆดังนั้นคอฟมินสกี้จะต้องเป็นแจ็ค เดอะ ริปเปอร์ฟันธงได้เลยแล้วล่าสุดเนี่ยเขาก็ออกให้สัมภาษณ์เรื่องนี้บอกว่าเขาว่าเตรียมจะเอาเรื่องนี้เข้าศาลสูงของอังกฤษแล้วนะศาลสูงของอังกฤษเนี่ยจะได้พิจารณาเปิดคดีนี้ขึ้นมาใหม่แล้วก็ไปเขียนคำตัดสินอะไรสักทีเราจะต้องแบบให้ความยุติธรรมกับเหยื่อสักทีนึงเราจะได้รู้แล้วว่าคนผิดคือใครทีนี้คำถามที่น่าสนใจคือแล้วคุณคอฟมินสกี้เนี่ยคือใครคอฟมินสกี้เนี่ยนะคะเป็น1ใน4ผู้ต้องสงสัยที่วิวเล่าถึงไปนี่แหละตัวเขาคือคนที่เป็นช่างตัดผมอายุ23ปีคนนี้มีประวัตินะว่าเขาป่วยทางจิตเป็นโรคหวาดระแวงแล้วก็มีพฤติกรรมรุนแรงด้วยตัวนายคอฟมินสกี้เนี่ยนะคะเขาอ้างบอกว่าที่เขามีพฤติกรรมรุนแรงเนี่ยนะก็เพราะว่ามีเสียงอะไรบางอย่างสั่งเข้ามาในหัวบอกให้เขาทำแล้วเขาก็มีประวัติแบบเคยทำร้ายผู้หญิงมาก่อนด้วยอะไรด้วยนะซึ่งตัวเขาย้ายบ้านมาอยู่แถวไวท์แชปเปิลในช่วงเวลาใกล้ๆกับแบบที่เกิดเหตุแจ็ค เดอะ ริปเปอร์เลยทีนี้ในช่วงปี 1890 เนี่ยนะคะเขาไปใช้มีดทำร้ายแบบญาติผู้หญิงตัวเองคนนึงดังนั้นพี่น้องก็เลยส่งตัวไปรักษาโรคทางจิตแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะนายคอฟมินสกี้ก็คือเข้าออกโรงพยาบาลจิตเวชมาตลอดซึ่งอย่าลืมว่าโรงพยาบาลจิตเวชสมัยนั้นไม่ได้รักษาได้แบบทุกวันนี้ไม่ได้มีความรู้เนาะดังนั้นส่วนใหญ่เขาก็ถือว่าแบบเป็นบ้าเอาไปล็อกไว้บ้างเอา
เอาไปแบบมัดไว้บ้างอะไรบ้างแล้วนายคอฟมินสกี้เนี่ยนะคะก็เข้าออกโรงพยาบาลแบบนี้จนสุดท้ายก็ตายไปในปี 1919 ด้วยภาวะเนื้อเน่าตายนะคะทีนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่อาการป่วยทางจิตนะที่ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยแบบรายสำคัญเลยแต่ว่าเขาอะจริงๆแล้วมีประวัติว่าย้ายมาจากโปแลนด์ตัวเขาเนี่ยเป็นชาวยิวนะคะซึ่งมันไปตรงกับข้อสันนิษฐานหนึ่งตอนที่เขาสืบสวนสอบสวนกันว่าแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยอาจจะไม่ใช่คนอังกฤษโดยกำเนิดนะอาจจะเป็นคนแบบพื้นเพอื่นย้ายมาเพราะว่าฆาตกรเนี่ยลงมือแถวไวท์แชปเปิลเท่านั้นแล้วบริเวณไวท์แชปเปิลเนี่ยคนอังกฤษเขาไม่ค่อยไปอยู่กันย่านนั้นเนี่ยมันเป็นย่านที่แบบผู้อพยพชาวรัสเซียชาวยิวชอบไปอยู่แล้วคอฟมินสกี้เนี่ยก็ไปอยู่ย่านนั้นด้วยแถมรู้จักย่านนี้เป็นอย่างดีเลยดังนั้นถ้าสมมติว่าเขาก่อเหตุขึ้นมาจริงก็ไม่แปลกที่เขาจะสามารถแบบหนีไปได้หรือว่าสามารถขนศพมาได้โดยที่คนไม่รู้คือรัสเซล เอ็ดเวิร์ดเนี่ยค่อนข้างชัวร์ว่าเป็นคอฟมินสกี้และจากข้อมูล DNA อะไรต่างๆเขาก็เลยเอาข้อมูลทั้งหมดนี้นะรวมถึงที่เขาฟันธงว่านี่แหละคอฟมินสกี้คือแจ็คเดอะริปเปอร์ตัวจริงเขียนแล้วก็ตีพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Naming Jack the Ripper ค่ะอันนี้ก็คือเรื่องที่เขาฮือฮากันขึ้นมาเมื่อ 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะประเด็นก็คือแปลว่าอ้าวปริศนาแจ็คเดอะริปเปอร์จบแล้วหรอเรื่องก็คือรอแค่เอาเข้าศาลแล้วพอศาลฟันธงศาลตัดสินปุ๊บก็แปลว่าเรื่องทุกอย่างจบอย่างเป็นทางการเพอร์เฟกต์สมบูรณ์ในที่สุดคดีที่ค้างมา135 ปีก็จะได้ปิดสักทีต้องบอกว่าไม่ใช่ค่ะคดียังไม่ได้ปิดนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ทั้งที่คุณรัสเซล เอ็ดเวิร์ดเนี่ยเขาเขียนร้อยเรียงมาเป็นเรื่องแบบจริงจังเนี่ยมันมีจุดน่าเอะอยู่หลายจุดมากทุกคนเอะแรกเนี่ยนะคะเป็นเอะจากนักนิติวิทยาศาสตร์ค่ะคือต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ดังไปทั่วโลกนะดังนั้นตอนที่เป็นข่าวเป็นอะไรนักนิติวิทยาศาสตร์แต่ละประเทศก็คือโอ้โหมาส่องเรื่องนี้กันใหญ่เลยทีนี้มันมีนักนิติวิทยาศาสตร์คนนึงเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าเฮ้ยคือฉันเอะมากเลยอะเนื่องจากว่าฉันเข้าใจนะว่าอังกฤษเนี่ยมันมีกฎหมายเรื่อง privacy เรื่องอะไรแต่เรื่องใหญ่ขนาดนี้เรื่องระดับโลกขนาดนี้ทำไมข้อมูลที่ปล่อยออกมามันน้อยขนาดนี้คือมีแค่การออกมาประกาศบอกว่าเนี่ยนะ DNA match กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำพายชาร์ตให้ดูชาร์ตหนึ่งแล้วจบเลยทั้งที่เรื่องแจ็คเดอะริปเปอร์มันเป็นเรื่องที่คนทั่วโลกสนใจทำไมไม่ปล่อยแบบรหัส DNA ของแจ็คเดอะริปเปอร์ออกมาอะไรออกมาเลยคนอื่นเขาจะได้เอาไปวิเคราะห์ต่อเอาไปทำงานอื่นต่อได้อันนี้คือเอที่1ว่าข้อมูลมันปล่อยมาน้อยมากแทบไม่มีข้อมูลปล่อยอะไรออกมาเลยนอกจากที่คุณริชาร์ด เอ็ดเวิร์ดออกมาเล่าเรื่องต่างๆว่าฉันเอาไปเข้าแลบแล้วมันมีนู่นมีนี่มีนั่นเกิดขึ้นนะส่วนเอที่2 3 4นะคะเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยก็ตรงๆกันหมดเลยเรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องที่มาของผ้าคลุมค่ะเขาบอกว่าคุณรัสเซล เอ็ดเวิร์ดเนี่ยไปได้ผ้าคลุมผืนนี้มาคำถามคือไปได้มาจากไหนคือถ้าเราไปดูสตอรี่ที่คุณเอ็ดเวิร์ดเล่าเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยผ้าผืนนี้เขาได้มาจากงานประมูลนะมีคนเอามาประมูลในงานประมูลแห่งหนึ่งเมื่อปี 2007 แล้วเขาก็ไปประมูลแข่งกับคนนั้นคนนี้มาได้ผ้าผืนนี้มาเขาก็เลยเอามาเข้ากระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆประเด็นก็คือแล้วผ้าผืนนี้มาอยู่ในงานประมูลได้ยังไงมันมีที่มาจากไหนทำไมมันถึงแบบอยู่รอดมาเป็น100 ปีอันนี้ต้องบอกว่าแต่ละแหล่งอะเล่าไม่เหมือนกันเลยแต่ถ้าเอาตามปากคำของคุณเอ็ดเวิร์ดเนี่ยนะที่เขาเล่าไว้ในประวัติตัวเองเนี่ยเขาก็บอกว่าผ้าผืนนี้เท่าที่เขาไปสืบรู้มาก็คือตอนที่เกิดเหตุขึ้นเนี่ยนะมันมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนึงเจอผ้าผืนนี้ตกอยู่ในที่เกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เก็บมันขึ้นมาปุ๊บเขาก็ไปถามหัวหน้าตำรวจบอกว่าฉันขอผ้าผืนนี้ไปให้เมียฉันใช้ได้ไหมผ้ามันสวยอยู่เลยมันยังดีอยู่เลยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์อะไรของที่เป็นของผู้ตายเนี่ยต้องถูกเผาทิ้งเพราะว่าไม่มีประโยชน์ที่จะเก็บไว้ดังนั้นในเมื่อจะเผาทิ้งอยู่แล้วฉันขอเถอะแล้วหัวหน้าก็ให้เขาไปเขาก็เอากลับบ้านไปหาเมียปรากฏว่าเมียกลางออกมาก็ถามว่าเอามาจากไหนเหตุคดีฆาตกรรมเนี่ยเมียก็เจอแบบคราบเลือดคราบอสุจิอะไรเมียก็เลยแบบแทบจะกรี๊ดแบบฉันจะกล้าใช้ได้ยังไงเธอมันอีมากมันน่ากลัวมากเมียก็เลยเอาไปซุกเก็บไว้ปุ๊บแล้วผ้าเนี่ยก็อยู่ในตระกูลของคนนี้สืบทอดกันมาหลายต่อหลายรุ่นก็อย่าลืมว่าแจ็คเดอะริปเปอร์ทายาทเขาก็ผ่านมา5 รุ่นแล้วนะทีนี้มันก็สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นแล้วอีท่าไหนไม่รู้ผ้าผืนนี้ก็ไปตกอยู่ในงานประมูลนะคะดังนั้นนี่คือผ้าที่ถูกเก็บมา135 ปีโดยไม่เคยถูกซักเลยสารคัดหลั่งต่างๆก็เลยอยู่บนผ้าครบงงไหม135 ปีผ้าไม่เคยถูกซักสารคัดหลั่งอยู่ครบโดยที่เจ้าของก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้เจ้าของกลัวผ้านี้ด้วยซ้ำมันจะเป็นไปได้หรอคือจริงๆถ้าเกิดไม่ใช้อะไรเขาก็ควรจะทิ้งไปแล้วป่ะถึงคุณเอ็ดเวิร์ดจะพยายามบอกว่าเนี่ยมันเป็นของเหยื่อแน่ๆใช่ชัวร์เพราะว่าฉันไปดูไดอารี่มาเขามีจดถึงผ้าพื้นนี่อะไรแต่มันก็แบบมันไม่เมคเซนส์เลยอะที่ฟังเรื่องเมื่อกี้ไปแล้วผ้ามันจะอยู่มาโดยที่แบบอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมสามารถเอาไปตรวจ DNA ได้นะคะแล้วถัดไปคืออะไรรู้ป่ะถ้าสมมติผ้าผืนนี้เป็นของจริงถูกเก็บมา135 ปีจริงแต่ผ้าผืนนี้มันไม่ได้เก็บด้วยหลักการทางนิติวิทยาศาสตร์อะไรเลยไม่ได้มีการเอาใส่ถุงซิปล็อกปิดไม่ให้อากาศเข้าอะไรคือก็บกเอาไว้เฉยๆในบ้านอะ135 ปีคิดดูว่าไอ้ผ้าผืนนี้มันจะผ่านมือคนมากี่คนหรือผ่านอะไรมาบ้างสมรภูมิไหนเราก็ไม่มีทางรู้ปนเปื้อน DNA คนมากี่รุ่นเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้สิ่งที่อยู่บนผ้าเนี่ยมันเป็นของเจ้าของดั้งเดิมจริงๆหรือเป็นของฆาตกรที่ทิ้งเอาไว้บนผ้าจริงๆประเด็นถัดไปนะคะอันนี้ประเด็นใหญ่เลยก็คือเรื่องของการตรวจ DNA ค่ะเพราะว่าหลายคนเข้าใจว่าการตรวจ DNA ก็มีแบบเดียวนะแต่จริงๆแล้วการตรวจ DNA เนี่ยมันมีหลายแบบนะคะแล้วก็ใช้หลายส่วนของ DNA ที่แบบไม่เหมือนกันนะเอา
นะคะว่าง่ายๆก็คือมันแล้วแต่ว่าเขาจะเลือกใช้วิธีไหนใช้ตรวจละเอียดแค่ไหนแล้วไอ้ที่บอกว่าตรวจละเอียดแค่ไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า DNA ที่ได้มาเนี่ยมันสมบูรณ์แค่ไหนด้วยเช่นบางที่อาจจะได้ DNA มาแบบเข้มข้นเลยคือเอาไม้มาขูดๆข้างแก้มด้านในอันนี้ก็คือตรวจได้แบบค่อนข้างละเอียดเลยเพราะว่า DNA มันคือได้มาเต็มๆแล้วมันได้เยอะไงในขณะที่ DNA บางอันเนี่ยมันก็ไม่ได้มาครบขนาดนั้นอย่างไปในที่เกิดเหตุเจอผมคนร้ายแต่เป็นผมที่ไม่มีรากผมมาอย่างเงี้ยมันก็ตรวจได้ไม่ละเอียดเท่ากับมีรากผมเช่นเดียวกันนะคะเคสเนี้ยผ้าพันคอโอ้โหผ่านมาเป็น100 ปีแล้วก็เป็นเลือดที่แห้งอยู่ตรงนั้นอสุจิที่แห้งอยู่ตรงนั้นมันจะไปตรวจอะไรได้เยอะใช่ไหมดังนั้นเขาก็เลยเลือกวิธีการตรวจแบบนึงที่เรียกว่าตรวจไมโตคอนเดรียซึ่งคำว่าไมโตคอนเดรียเนี่ยใครเรียนสายพิษจะเจอในชีวม.4 เรื่องแรกๆเลยที่เรียนนะคะเป็นแบบส่วนประกอบของเซลล์คือเขาตรวจมาแค่ส่วนหนึ่งของเซลล์นั่นแหละประเด็นคือไอ้พันธุกรรมของไมโตคอนเดรียเนี่ยมันถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกเท่านั้นมันไม่สามารถถ่ายทอดจากพ่อได้แปลว่าเวลาไปตรวจเนี่ยเขาจะไม่ได้แบบรู้เลยว่าพ่อเป็นใครแม่เป็นใครเขาจะรู้แค่ว่าจากสายแม่แล้วก็แม่ของแม่ของแม่ของแม่เนี่ยมายังไงนี่คือสาเหตุที่ทำให้ตอนที่เขาไปหาทายาทเนี่ยต้องเป็นแบบ great granddaughter ทั้ง2ฝั่งเลยจะเป็น granddaughter เป็นผู้หญิงทั้งคู่แล้วยังไม่พอไอ้วิธีการตรวจไมโตคอนเดรียอะไรเนี่ยมันไม่ได้เอาไว้ระบุว่าใครเป็นฆาตกรแต่ว่ามันเอาไว้ระบุได้แค่ว่าคนนี้ไม่ใช่ฆาตกรแน่ๆหรือว่าแบบคนนี้ไม่ใช่คนที่เกี่ยวข้องกับคนนี้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเอาว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยของมันมากกว่านี้นะแต่สำหรับเคสเนี้ยเขาไม่ได้ตรวจเจอขนาดนั้นเขาตรวจเจอแค่ว่าเฮ้ยฆาตกรเนี่ยมีผมแล้วก็มีตาสีน้ำตาลนะซึ่งมันบังเอิญไปตรงกับที่เขาสันนิษฐานกันว่าคนฆ่าเนี่ยน่าจะเป็นชาวต่างชาติเพราะว่าคนอังกฤษสมัยนั้นผมกับตาสีน้ำตาลไม่ค่อยมีแต่แถวนั้นอ่ะมันก็มีชาวต่างชาติอีกตั้งเยอะไงมันไม่ได้ระบุชัดลงไปขนาดนั้นว่ามันจะต้องเป็นคอนมินสกี้คนเดียวนะคะอันนี้ก็คือความที่แบบหลายคนเขากันมามันมีความแบบอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดว่าอะไรยังไงมันแบบผ้ามันจะใช่ของเขาหรือเปล่ามันใช่ไหมหรือว่ามันไม่ใช่แล้วต่อให้ผ้าใช่แล้วไอ้ที่มันอยู่ข้างในคือมันแบบหลายจุดอะและสุดท้ายเลยอันนี้วิวเองเลยทุกคนก็คือตอนที่เห็นข่าวเนี่ยทำไมอยู่ดีๆข่าวมันมาดังตอนนี้มันมีอะไรอัปเดตเกิดขึ้นหรอเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้เรื่องที่เล่ากันแล้วบอกว่านี่อัปเดตล่าสุดเนี่ยวิวได้ยินมาหลายปีมากแล้วทุกคนคืออย่าลืมว่าไอ้ผ้าคลุมที่เราพูดกันอยู่ทั้งคลิปเนี้ยเขาประมูลกันมาตั้งแต่ปี 2007 ซึ่งมันคงไม่ใช้เวลาตรวจนานขนาดนี้มาจนถึง 2025 แล้วยังไม่พอนะที่บอกว่าเขาเอาเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปเขียนหนังสือมันออกมาเป็นหนังสือเล่มๆแล้วอะทุกคนมันจะเพิ่งเป็น breaking news แบบเพิ่งเจออาทิตย์ที่แล้วได้ยังไงกว่าหนังสือมันจะออกมาเป็นเล่มนึงอะแล้วหนังสือเล่มนี้มันออกมาตั้งแต่ปี 2014 คือออกมาตั้งแต่ก่อนคลิปวิดีโอที่แล้วที่วิวทำอีกอะซึ่งถ้าใครไปดูคลิปวิดีโอที่แล้ววิวอาจจะไม่ได้เน้นมากแต่ตอนท้ายๆคลิปอะเราก็พูดเรื่องทั้งหมดนี้กันไปแล้วรอบนึงแต่แค่ตอนนั้นอะวิวไม่ได้เน้นว่ามีคนมีอะไรแค่บอกว่ามันมีข้อสันนิษฐานนึงที่ว่าอาจจะแบบใช้ DNA ตรวจเจอแล้วก็คือเขาตรวจเจอตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรอัปเดตนี่วิวก็เลยสงสัยว่าแล้วเรื่องนี้มันอะไรยังไงมันมีอัปเดตตรงไหนก็เลยไปหาดูนะคะว่าใครพูดคนแรกในรอบเนี้ยหาไปหามาก็เจอว่าคุณรัสเซล เอ็ดเวิร์ดเองนี่แหละพี่แกไปให้สัมภาษณ์กับพอดแคสต์นึงเป็นพอดแคสต์ชื่อประมาณแบนฟิลชื่อตามแบบพิธีกรของสถานีโทรทัศน์ News Nation ของสหรัฐอเมริกาอีกทีนึงซึ่งไอรายการเนี้ยมันเป็นรายการแบบเล่าเรื่องลึกลับคดีในอดีตแล้วในอาทิตย์ที่มันบูมขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไป cover เรื่องแจ็คเดอะริปเปอร์แล้วเขาก็เหมือนน่าจะแบบไปรีเสิร์ชหนังสือแล้วก็เจอว่ามีคุณเอ็ดเวิร์ดเนี่ยพูดถึงแจ็คเดอะริปเปอร์เขาก็ต่อสายไปสัมภาษณ์คุณเอ็ดเวิร์ดที่อังกฤษเลยทีเนี้ยคุณเอ็ดเวิร์ดเขาก็มาเล่าเรื่องเดิมที่เขาเล่ามาตลอดเป็น10 ปีนั่นแหละเล่าออกมาปุ๊บโอ้โหปรากฏว่ามันเข้าสู่ยุคแบบอินเทอร์เน็ตไงมันก็มีคนเอาไปถ่ายลง TikTok ตัดลงเป็น breaking news อะไรเริ่มจากฝั่งอเมริกาก่อนแล้วมันก็กระจายกันทั่วโลกแล้วมันก็กระจายเข้ามาถึงไทยเรานี่แหละแล้วหลังจากเฮือกแรกที่แพนิคกันในเน็ตอ่ะมันก็เริ่มมีแบบทีวีไปสัมภาษณ์โทรมาสัมภาษณ์จากทั่วโลกเลยสัมภาษณ์คุณเอ็ดเวิร์ดสัมภาษณ์แล้วพอมีคนยิ่งสัมภาษณ์ก็ยิ่งมีคนทำคลิปทำอะไรอีกมันก็เลยยิ่งกระจายใหญ่เลยนะคะพูดง่ายๆมันไม่ได้มีอัปเดตอะไรใหม่เลยมันแค่เขาเพิ่งไปให้สัมภาษณ์ออกรายการใหม่ในเรื่องเดิมๆที่เขาเคยพูดมาตลอดอยู่แล้วและในบรรดารายการทีวีแม้แต่ในรายการแรกเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าตัวโฮสต์เองก็ไม่ได้ฟันธงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงมีแค่คุณเอ็ดเวิร์ดที่เป็นแหล่งข่าวนี่แหละที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยเชื่อผมเหอะเรื่องที่ผมพูดมันจริงผมเชื่อแบบนี้จริงแค่นั้นเลยนะคะซึ่งสุดท้ายของวิวก็คือวิวก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วคุณเอ็ดเวิร์ดเนี่ยมันแบบเชี่ยวชาญขนาดไหนถึงขนาดฟันธงได้ขนาดนี้สวนกับชาวบ้านชาวช่องเขาทั้งโลกเลยก็เลยไปดูนะคะปรากฏว่าคุณเอ็ดเวิร์ดเนี่ยที่เขาขึ้นเครดิตให้ว่าเป็นนักประวัติศาสตร์เนี่ยวิวว่าจะบอกว่าเขาเป็นนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์เนี่ยแอบพูดยากนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วคุณเอ็ดเวิร์ดน่าจะเป็นอารมณ์ฟิลคล้ายๆวิวมากกว่าคือเป็นคนที่สนใจด้านประวัติศาสตร์แต่ไม่ใช่คนที่เป็นแบบทำงานอยู่ในฟิลวิชาการประวัติศาสตร์อะเพราะถ้าไปดูประวัติเขาจริงๆประวัติที่เขาเล่าเองด้วยนะเขาเป็นนักธุรกิจค่ะจบมาด้านแบบจิตวิทยาแล้วก็ไปต่อโทด้านธุรกิจก็คือไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประวัติศาสตร์เลยแล้วก็แต่ก่อนก็ไม่ได้สนใจเลยประวัติศาสตร์ด้วยจนกระทั่งวันหนึ่งที่เขาไปดูหนังชื่อเรื่องว่า From Hell ซึ่งเป็นเรื่องแจ็คเดอะริปเปอร์ที่จอห์นนี่เดฟเล่นเขาก็เกิดอินสปิเรชันแบบอุ้ยตายแล้วฉันชอบแจ็คเดอะริปเปอร์จังเลยอยากศึกษาเรื่องคนนี้มากกว่านี้เขาก็เลยไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับแบบแจ็คเดอะริปเปอร์ไปดูที่
ที่คิวการ์เด้นอะไรที่แบบในอังกฤษอะคือเขาอยู่อังกฤษอยู่แล้วตรงนั้นมันก็มีพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับแจ็คเดอะริปเปอร์เขาก็ไปดูไปอะไรเขาก็พูดเลยว่าเป็นงานอดิเรกของเขาไปสนใจศึกษาเกี่ยวกับแจ็คเดอะริปเปอร์ดูไปดูมาเพลินปรากฏว่าเพื่อนก็รู้ว่าเพื่อนชอบวันนึงพอมันมีข่าวมาว่ามันมีการประมูลไอ้เจ้าผ้าผืนเนี้ยเพื่อนของคุณเอ็ดเวิร์ดก็เลยโทรบอกคุณเอ็ดเวิร์ดก็แบบอุ๊ยฉันเข้าวงการดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วฉันมีโอกาสได้แบบใกล้ชิดกับหลักฐานจริงๆเกี่ยวกับแจ็คเดอะริปเปอร์ทีนี้พอเข้าไปในงานประมูลก็ปรากฏว่าเขาก็ประมูลได้แบบราบรื่นอีกเพราะว่านักวิชาการหรือว่าพวกคนที่เป็นแบบมืออาชีพจริงๆอะไม่มีใครให้ค่ายผ้าผืนนี้เลยทุกคนแบบว่ามองว่าที่มาที่ไปมันไม่ชัวร์แล้วมันจะมาอยู่ในงานประมูลได้ไงของจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เมคขึ้นมาสร้างราคาหรือเปล่าก็ไม่รู้พวกผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายผู้ที่เป็นแบบมืออาชีพอะเขาก็ไม่ประมูลผ้าผืนนี้กันคุณเอ็ดเวิร์ดในฐานะนักธุรกิจที่มองว่าอันนี้คือเป็นแบบว่าเป็นโอกาสอันดีของฉันก็เลยประมูลปล้งเลยจ้ะแล้วก็เอาไปส่งตรวจไปอะไรจนกระทั่งก็เป็นการลงทุนที่ได้ผลจริงๆเพราะว่าเขาก็กลายเป็นคนดังระดับโลกไปเลยได้ออกหนังสือแล้วก็กลายเป็นแบบได้ชื่อว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแจ็คเดอะริปเปอร์นะคะซึ่งทุกวันนี้เขาก็น่าจะยังเป็นนักธุรกิจอยู่แหละแต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาเป็นเจ้าของเว็บไซต์และในเว็บไซต์นั้นน่ะก็คือเว็บไซต์พาทัวร์สถานที่เกี่ยวกับแจ็คเดอะริปเปอร์ในกรุงลอนดอนดังนั้นจะบอกว่าเขาเป็นแบบนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญที่จะสามารถแบบแพร็กทฤษฎีใหม่ได้เลยเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้นนะเพราะว่าคือถ้าเกิดเขาไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่ว่าหลักฐานเขาแน่นมากๆก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันแจ็คพอตแตกแบบมือสมัครเล่นสามารถแพร็กได้อันนี้คือหลักฐานก็ไม่ได้แน่นแล้วตัวเขาเองก็ไม่ใช่แบบเป็นนักวิชาการอะไรขนาดนั้นด้วยดังนั้นเนี่ยนะคะส่วนตัววิวคิดยังไงอันนั้นอีกเรื่องนึงนะแต่ว่าปัจจุบันนี้สถานการณ์ก็คือเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแกนนำนะร่วมกับคนที่เขาเชื่อว่าเป็นลูกหลานแจ็คเดอะริปเปอร์ร่วมกับลูกหลานของคนที่เชื่อว่าเป็นเหยื่อต้องการจะไปยื่นให้ศาลกับมาลื้อคดีอะไรที่เราคุยกันใช่ปะแต่ว่าศาลอังกฤษก็ตอบกลับมาแล้วบอกว่าไม่รับเคสนี้นะเพราะว่ามันไม่ได้มีหลักฐานเพียงพอไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเดิมเลยแล้วก็เขาก็ไม่ได้เชื่อในหลักฐานชิ้นนั้นที่ยื่นไปก็คือตัวผ้าคลุมนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับคดีแจ็คเดอะริปเปอร์ที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะฟังไปแล้วคิดไงกันทุกคนคิดว่าเรื่องนี้จริงหรือว่าจ้อจี้หรือฟังแล้วงงว่าจ้อจี้แปลว่าอะไรเกิดไม่ทันจ้อจี้คือแปลว่าแต่งเรื่องหรือเปล่านะคะมันก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันที่แบบอาจจะแจ็คพอตแบบอยู่มานานๆแต่ว่ามันก็มีความเป็นไปไม่ได้สูงเหมือนกันเพราะมันก็มีคนอะไรกันทั่วโลกแต่วิวว่านี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเวลาเห็นข่าวอะไรแล้วอย่าเพิ่งแบบว่าเฮ้ยมันจริงแน่ๆ100%เราต้องไปดูไปอ่านให้ละเอียดก่อนว่าแหล่งข่าวมันมาจากไหนเพราะว่าทุกวันนี้ข่าวมันก็ค่อนข้างไวอินเทอร์เน็ตนะเนาะแต่ละคนก็เอามาจากแต่ละที่จากอะไรยังไงนะคะเขาบอกบ้างไม่บอกบ้างเราก็ต้องไปตามไล่สืบดูค่ะส่วนคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าวิวมาจากไหนบ้างก็อ้างอิงอยู่ด้านล่างเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ